ใครจะดีสักแค่ไหนหยุดความรักทั้งหัวใจจะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวจงหยุดตีปิงปองแล้วเข้ามาเดี๋ยวนี้ฉันนั้นรู้ทันทีและรักทันทีเธอคือความโชคดีที่เข้ามาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝันที่เกิดขึ้นตอนลืมตาฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่เหนื่อยล้านั้นกล้าจะเปิดหัวใจหยุดชีวิตมาหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนหยุดความรักทางหัวใจจะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวจบแบบค้างก็วันนี้ชมรมดนตรีขอขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจฟังนะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดียังครับยังไม่เล่นอะไรเขานัดกันทุ่มหนึ่งเด็กๆบอกมาถึงจะรีบปล่อยมุกอะไร5 บาท 10 บาทอะไรนะเล่นในอีกเพลงหนึ่งไม่ต้องห่วงครับน้องเข้าใจว่าพอทุ่มหนึ่งปุ๊บเราต้องสลายตัวไม่ใช่ครับความหันหรือหันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นถามว่าเตรียมมาให้ทรมานไปถึงกี่โมงนะครับไม่ต้องกลัวครับช่วงดึกนี้จะอยู่กับเราไปยาวๆถึงตี 3เลยไม่ใช่พี่เขานัดไว้ตี 1:30อะไรไว้อะไรครับไว้อะไรช่วงนี้นิดหนึ่งไว้อะไรมุกใช่ไหมครับไว้อะไรมุกน้องโต๊ะข้างหลังย้ายมานั่งซ้ายขวาได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยพี่จัดที่นั่งไว้อยากให้นั่งให้ติดมอนิเตอร์เลยแต่ว่านะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับแว่นท็อปเจริญครับไม่ใช่เขาแจกเขาไม่ได้แจกแว่นใช่ป่ะเขาแจกค่ายนี้ใช่ป่ะอ๋อคุณดูเขาแจกแว่นกันว่าเด็กเขาตั้งใจเรียนน้องล้วงกระเป๋าแล้วบอกพี่20 บาทหยุดเล่นได้ป่ะเล่นมุกเขานัดกันทุ่มหนึ่งใช่ไหมใช่ครับระหว่างนี้เอาอีกสัก29เพลงไหมซ้อมอีกสัก29เพลงนะฮะซอฟน้องๆอยากฟังเพลงอะไรครับจะได้ไม่เล่นลุงครับเด็กๆเขาใส่มาถ้าเรียกลุงนี่ไล่นอนเลยฮะนะครับพี่ครับอันนี้พอรับได้นะครับก็อยากฟังเพลงอะไรมาขอพี่นิวได้นะครับมาพร้อมแบงค์500ถ้าน้อยกว่านั้นยื่นให้พี่ท็อปนะครับโอ้โห500นั่นมันค่าขนมผมทั้งอาทิตย์เลยนะครับน้องบอกพี่ยังกินขนมอยู่เหรอฮะยังกินขนมใช่ไหมฮะกินครับยุคนี้แกคิดว่าเขาทำอะไรเคี้ยวหมากมุกไม่ได้นัดเด็กๆที่อยู่ข้างนอกนะครับก็ขอเรียนเชิญเข้ามาด้านในได้นะครับนี่ครับน้องเขาไปตามเพื่อนมาแล้วตอนนี้เป็นช่วงผ่อนคลายนะครับน้องเห็นพี่ๆอย่างนี้แต่ว่าพี่ไม่ได้นอนตามสะพานลอยนะดูมีการศึกษาครับเพราะว่าผมนอนต่อมป้ายรถเมล์นะครับสะพานลอยมันสูงไม่มีแรงปีนไม่ไหวครับไขข้อไม่ค่อยดีเราขยับนี่เขามาอยู่กันกี่วันแล้วเนี่ยมาค่ายนี้กี่วันแล้วครับวันนี้วันที่ 2แล้วอยู่ไปกี่เดือนฮะอีก2 เดือนพูดจริงเนี่ย2 เดือนเขาไม่ต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นเลยเหรออีกวันนึง3 วัน Wi-Fi ข้างในอะไรนะครับระหว่างนี้จะทำ Facebook Live อะไรก็เชิญได้นะครับสบายเหนื่อยไหมกิจกรรมส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันไม่รู้สิเรียกมาสัก45 คนมาลองสัมภาษณ์เล่นๆมาโห
ผมเห็นแล้วมีกล้องจุลทรรศน์ด้วย เฮ้ยน้องพกกระติกน้ำด้วยอะพี่ ฮะยังไง นั่นกระติกน้ำเหรอฮะ ไหนฮะกระติกน้ำ คือแบบไม่แน่ใจว่าน้ำในสวทชนี่ปลอดภัยใช่ป่ะ โอ้ยเขา เฮ้ย อา หรือ จะ จริงๆไม่ใช่น้ำวะ น้องเขาพกชาหรือเป เอา ล่า มาชิมดิ เขาเอาไว้ทำการทดลองอะไรหรือเปล่าครับ จริงเหรอ เหรอเหรอ ใครก็ได้ครับช่วยไปกวาดต้อนผู้ชมนะฮะจากด้านนอก น้องไลน์ตามกันมีไลน์ป่ะครับ ยุคนี้ใช้ไลน์ป่ะครับ ไลน์กรุ๊ปเลยครับ เฮ้ยเขามีเล่นดนตรีด้วยข้างล่างลงมาด่วนอะไรอย่าง เอ งี้ อ เออ ถ้าน้องๆไม่ไลน์ตามตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนะท็อปจะปล่อยนกพิราบสื่อสารที่เลี้ยง คุณครับ ครับ กดเรียกพี่ครับ โอ้แล้ว นาเนื้ออะไรฮะ พี่ท็อปเดี๋ยวพี่ท็อปจะปล่อยนกพิราบ นานี่คือน้องของแม่เลย โอ้ นะครับ แล้วครับ ครับผมครับ แก่ไป นะโอ้เขามีบันทึกวิดีโอด้วยนะ